วันนั้นก็คือผมซ้อมคอนเสิร์ตเสร็จครับซ้อมคอนเสิร์ตเสร็จประมาณ4 ทุ่มกว่าขี่มอไซค์กลับฝนตกหนักมากครับก็เลยผมเลยเอารถไปจอดหลบฝนอยู่ใต้ทางด่วนเรียบด่วนใช่ครับเพราะว่าตรงนั้นตรงลาดพร้าวน้ำมันท่วมขึ้นสูงแล้วก็เราก็เลยเห็นมีคนเขาล้มมอไซค์ล้มก็เลยลงไปช่วยพอลงไปช่วยมันก็เปียกแล้วมันถึงว่าเราเปียกอยู่แล้วแหละแล้วเห็นว่ามันอันตรายนะครับตรงนั้นมันลึกแล้วก็ระดับน้ำมันขึ้นเร็วพอมันขึ้นเร็วมันท่วมฟุตบาทมันก็ทำให้ทั้งมอไซค์ทั้งรถเก๋งไม่เห็นเวลาเราจะเลี้ยวจะกลับรถเราไม่เห็นฟุตบาทมันก็ขึ้นไปเกยเราก็เลยไปยืนอยู่ตรงฟุตบาทนั้นนะให้เขาเป็นสัญญาณสัญลักษณ์เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีใครก็ดีที่มีพี่กู้ภัยพี่ทหารที่ตำรวจตามมาช่วยก็ทำให้ก็อยู่ตรงนั้นไปประมาณ4 ชั่วโมงประมาณ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงคือใจเราเห็นแล้วเราก็คืออยากไปช่วยเลยใช่ไหมคะไม่ได้คิดอะไรใช่ไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะว่าถ้าจะปล่อยผ่านไปเฉยเราทำไม่ลงหรอกครับใช่ไหมล่ะเห็นคนเขาล้มแล้วก็ต้องมาพยุงรถขึ้นคนเดียวเราช่วยได้เราก็ช่วยมันไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรครับแต่วันนั้นท่วมหนักจริงเนาะฝนตกหนักมากปกติผมไม่กลัวนะครับแต่ว่าวันนั้นกลัวตอนขี่กลับเนี่ยกลัวเพราะว่าฟ้ามันผ่าด้วยฟ้าผ่าแล้วตรงที่เราไปหลบอยู่มันมีหม้อแปลงก็ระเบิดมันก็น่ากลัวนะพูดถึงแล้วรถมอไซค์เราก็มีทองเหลืองนะเราก็เสียวนะนึกในใจเราแต่ว่าก็พอนึกถึงว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็นึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9ก็รู้สึกไม่กลัวค่ะมีทราบไหมคะว่ามีคนถ่ายรูปเราไว้ตอนนั้นคลิปออกมามีคนถ่ายเยอะครับเขารู้ว่าเพราะว่ารถติดเยอะเราก็เขาจะถ่ายเขาก็ถ่ายไปเราก็ทำหน้าที่ของเราไปไม่ได้สำคัญหรอกมันมีกล้องหรือไม่มีกล้องแต่เนี่ยหลายคนก็ชื่นชมผมดีใจครับผมขอบคุณมากแต่วันนั้นไม่ใช่ผมแค่คนเดียวครับมีทั้งผมมีพี่ทหารพี่ตำรวจพี่น้องกู้ภัยที่ช่วยกันนะครับทุกคนก็เปียกด้วยกันก็ตากฝนกันนานครับเพราะว่าเราก็อยู่ช่วยจนกระแสน้ำมันลดนะครับถึงจะกลับก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ฝากพวกคำชมพวกนี้นะครับไปถึงหน่วยงานไปถึงพี่ทหารพี่ตำรวจที่ตากฝนร่วมกันกับผมในคืนนั้นด้วยนะครับเราก็โชคดีที่ไม่ป่วยไม่อะไรหลายคนก็เหมือนเราเป็นแบบอย่างเหมือนกันว่าบางทีมันก็เริ่มจากจุดเล็กๆแบบนี้ก็ขอบคุณครับส่วนตัวผมก็มีแบบอย่างนะครับที่ทุกคนรักเราเคยบอกกันไว้ว่าเรารักพระองค์ท่านนะครับเราคุยกันไว้ว่าเราคิดถึงพระองค์ท่านสิ่งที่ดีสิ่งที่ยืนยันความรักได้ชัดเจนมากกว่าคำพูดคือการกระทำผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจข้อนี้ดีเวลาเราทำเราก็คิดถึงพระองค์ถ้าพระองค์มองลงมาพระองค์คงจะยิ้มแล้วก็ส่งพลังให้เราดีเรียกว่าเราไม่เคยจำละเลยสิ่งที่เราช่วยได้คือแบบคือผมว่ามันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะผมคิดว่าถ้าเป็นทุกคนน่ะถ้าเราพอจะทำอะไรได้มันไม่จำกัดหรอกครับว่าเราจะมีอาชีพเป็นอะไรถูกไหมถ้าเราเห็นคนเดือดร้อนน่ะถ้าเราช่วยได้เราควรช่วยแล้วผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรจะทำในช่วงที่เราควบคุมฝนฟ้าไม่ได้นะมันหนักจริงวันนั้นพอได้เห็นช่วยเหลือคนอื่นมันอิ่มเอมหัวใจเรายังไงมันมีความสุขไปแล้วนะครับตั้งแต่วันนั้นนะครับเราได้เห็นรอยยิ้มของหลายๆคนวันนั้นไม่ใช่คน2 คนวันนั้นเป็น100นะครับเฉพาะคันที่ล้มที่ติดน้ำที่รถดับรถเสียก็เป็นหลาย10 คันนะครับแล้วไหนจะที่ผ่านไปอีกแล้วเราเห็นเรายืนยิ้มตากฝนให้กำลังใจเขาอยู่ในตอนที่เขาอะไรกันเนี่ยทำไมน้ำท่วมขนาดนี้คอยตะโกนบอกว่าระวังนะทางซ้ายน้ำลึกให้ชิดขวาไว้ชิดขวามากก็ต้องระวังฟุตบาทเดี๋ยวมันขึ้นไปเกยเดี๋ยวล้มก็ผมว่าวันนั้นมันเป็นในวันที่ทุกคนเดือดร้อนจากน้ำท่วมแต่ว่าเราก็ได้เห็นน้ำใจนะครับแล้วก็คงจะรู้สึกอุ่นใจกันขึ้นมาบ้างว่าเราไม่ได้ทิ้งกันล่าสุดไปออกรายการกับนิชาครับค่ะก็เป็นคือละครเราจะออนแล้วเนาะครับวันที่3 มิถุนายนนี้กับเทปรอดูยังไงไหมตื่นเต้นนะครับก็
ครับดีใจนะครับดีใจก็เป็นเรื่องแรกด้วยที่ได้มาร่วมกับช่อง3นะครับแล้วก็มันเป็นการทำงานที่มีความสุขนะครับ ก็หวังว่าคนดูก็จะมีความสุขนะครับ หลายคนก็ลุ้นว่าแบบเคมีเข้ากับน้องนิชา เป็นยังไงกับน้องนิชาบ้าง น้องน่ารักนะครับผมว่าน้องเขาน่ารักมาก แล้วก็ในเรื่องของการทำงานนิชาเป็นมืออาชีพนะครับถึงแม้ว่าจะอายุน้อยนะครับ เรื่องความสามารถนิชาก็เก่งเป็นคนตรงเวลาแล้วก็ใส่ใจกับหน้าที่ของเขานะครับวางตัวก็ดีด้วยนะครับผมว่าเขาน่ารัก ก็มีกดดันไหมเพราะมันมีหลายๆคู่ก่อนหน้านี้ในซีรีส์เรา ไม่กดดันครับผมคิดว่าแต่ละคู่เขาก็ทุกคนตั้งใจทำงานเพื่อให้คนดูมีความสุข เราก็เป็นคู่หนึ่งนะครับที่อยากให้คนดูเขามีความสุข โดยที่ไม่ได้ไปปรุงแต่งไม่ได้ไปสร้างไปอะไรเพื่อให้คนมารักนะครับแต่ว่าถ้าคนจะรักคงจะรักจากงานที่เราทำกัน แล้วก็มิตรภาพที่ทั้งผมแล้วก็นิชามีให้กัน เป็นหมอฟันเป็นไงบ้าง ยากนะครับ เป็นชาวล็อกไปเป็นหมอฟันไหวไหมพี่โน่ ครับถ้าจะดูลุคตอนนี้กับตอนนั้นมันก็คนละเรื่องกันเพราะว่าตอนนี้มันทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ เราก็ทำทั้งสีผมตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ ตอนนั้นมันก็ยังก็น่าจะพอเป็นหมอฟันได้นะครับ ก็ ไปเรียนไปดู ครับ อะไรเงี้ย ก็ต้องไปเรียนนะครับไปฝึก แต่ไม่ถึงกับเรียนหรอกคือว่า ไปดู เวลาผมไปหาหมอฟันเราก็จะไปถึงก่อนเวลาสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเพื่อให้คุณหมอสอนครับสอนวิธีการจับเครื่องไม้เครื่องมือการใช้เก้าอี้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับว่ามันทำยังไงเพื่อให้มันคล่องแล้วก็ดูให้คนดูเนี่ยเชื่อว่าเราถึงเราจะเป็นหมอฟันที่ไม่เหมือนคนอื่น คือมีความเป็นแบบเป็นไบเกอร์เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเวลาที่เขาอยู่ในยูนิฟอร์มของอาชีพของเขาก็เป็นหมอฟันที่เก่ง ซึ่งส่วนหนึ่งก็ยังเป็นตัวตนของเราอยู่เป็นไหม มีครับในเรื่องก็เป็นอยู่แล้วว่าเป็นคนที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นหมอฟันที่ไม่ได้เป็นหมอฟันที่เรียบร้อยเป็นหมอฟันที่มีความกวนเพราะว่าเป็นตัวละครที่ดูแลตัวเองได้อะคือไม่ง้อคนรวยบ้านตัวเองก็มีตังค์อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้รอขอเงินพ่อของเงินแม่ทำงานหาเงินเอง ดังนั้นเวลาเขาเจอกับพระเอกคนอื่นๆเขาก็จะไม่มีความหอเขาก็จะภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็น อยากพาร์ทของเรามันจะสนุกสนานยังไงบ้าง ผมคิดว่าน่าจะเป็นละครที่น่าจะครบรสนะครับน่าจะได้เห็นเคมีที่ไม่เคยเห็นจากที่ไหนนะครับ กับผมแล้วก็นิชาแล้วก็ตัวละครทุกตัวในเรื่องผมคิดว่ามีเสน่ห์นะครับเป็นงานที่ตัวผมเองผมก็รอดู แล้วผมก็มีความสุขขอบคุณพี่น้องขอบคุณนิชาพี่หนุ่มอัธพรแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก แล้วก็หวังว่าคนดูทุกคนจะมีความสุขไปกับผลงานในครั้งนี้ของพวกเราครับ จะมีเรื่องต่อไปกับช่อง3เนี่ย ก็มีติดต่อเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ผมคงต้องเล่นหนังตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดกล้องของหนังแล้วนะครับ แล้วก็ของพี่หม่ำนะครับเป็นหนังที่เกี่ยวกับอีสานใช้ภาษาอีสานพูดก็เป็นสิ่งที่ผมถนัดนะครับ แล้วก็หนังอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวรอดูนะครับเป็นหนังที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับมีการร่วมทุนกันของเอเชียมีดาราหลายๆคนนะครับ แล้วก็ละครด้วยนะครับที่ต้องเล่นเป็นตำรวจก็มีงานคือของช่อง3คงต้องเป็นปีหน้าครับ โอเคค่ะ พี่โน่ยืนดูเจอ คอนเสิร์ตต่อก่อน